สวัสดีครับก็ขึ้นหัวข้อที่5นะฮะเรื่อง kinematic และ dynamic ของ humanoid 1นะฮะแล้วก็เนื้อหาของส่วนนี้นะฮะส่วนหนึ่งก็มาจากคุณหลิวนะฮะนักศึกษาไฟโบนะฮะที่สำนักการศึกษาในปีนี้นะครับก็ทางทีมก็จบไฟโบมาใหม่ๆนะก็กับพรรคพวกก็เริ่มตั้งบริษัททำหุ่นยนต์เลยนะครับเขาก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งของรุ่นนะครับผมก็ได้ข้อมูลบางอย่างมาจากคุณหลิวเองนะครับมาใช้ในวันบรรยายครั้งนี้โอเคการเดินของ humanoid ใช่ไหมฮะ humanoid หากทำหุ่นยนต์เดินได้นั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความสามารถในการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์เองแล้วการเคลื่อนไหวนี่คืออะไรล่ะครับการเคลื่อนที่ก็คือความสามารถในการย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งหรือการควบคุมร่างกายในส่วนต่างๆเพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมต่างๆที่เปลี่ยนไปการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตจริงๆแล้วก็มีหลายแบบเช่นการว่ายน้ำของอะมีบาการบินของนกหรือแม้กระทั่งการเดินของคนนะครับการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆล้วนแต่มีความซับซ้อนในตัวของมันเองเป็นอย่างมากซับซ้อนมากเช่นเดียวกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินที่มีปีกยกตัวเครื่องให้ลอยอยู่ในอากาศได้รถถังที่มีล้อตีนตะขาบทำให้วิ่งอยู่บนภูมิประเทศต่างๆได้รถยนต์ที่มีล้อทำให้วิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพและหุ่นยนต์ในปัจจุบันนี้มันก็สามารถเดินได้โดยใช้ขาของมันเองนะฮะการทำเช่นนี้ได้เพราะว่าเราต้องเข้าใจกลไกในการเดินนะฮะหุ่นยนต์ในปัจจุบันเนี้ยนะจะต้องทำให้สามารถเดินได้ในทุกพื้นผิวนะครับแล้วก็เราจะต้องดูถึงโมเดลของข้อต่อต่างๆด้วยนะฮะในเรื่องนี้เป็นเรื่องทางที่ทางวิจัยต้องศึกษาต่อไปการเดินแล้วเดินด้วยขามันดีอย่างไรการเดินด้วยขาของมนุษย์นั้นมีข้อดีคือสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้โดยการก้าวข้ามมันไปถ้าในกรณีที่พื้นต่างระดับเช่นทางลาดชันระยะความสูงของขั้นบันไดเป็นต้นนะฮะจนถึงในปัจจุบันก็ยังเป็นเรื่องที่เถียงกันไม่จบว่าตกลงแล้วความสูงของขั้นบันไดแต่ละขั้นควรจะสูงเป็นเท่าไหร่ความชันของทางลาดจะชันเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะครับที่ทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการเคลื่อนที่โดยใช้ขายิ่งไปกว่านั้นการทำหุ่นยนต์เคลื่อนที่ด้วยขายังเหมาะสำหรับสภาพแวดล้อมต่างๆซึ่งสภาพแวดล้อมนั้นได้ถูกออกแบบมาสำหรับมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งหรือการปีนกระไดบันไดนะฮะก็สามารถทำให้หุ่นยนต์ใช้การได้แบบเดียวกันเราศึกษาระบบควบคุมหุ่นยนต์ humanoid ไปทำไมนะหุ่นยนต์เดิน2ขานั้นเป็นส่วนหนึ่งของหุ่นยนต์ที่มีขาเดินซึ่งจริงๆแล้วการทำเครื่องจักรที่มีขาเคลื่อนที่ได้นั้นมีแรงบันดาลใจมาจากความไม่ต่อเนื่องของพื้นผิวไม่ว่าจะพื้นผิวครุขระหรือชั้นบันไดซึ่งการใช้ขาเดินนั้นทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นสัตว์2เท้าหรือสัตว์4เท้าก็ตามนอกจากนี้หุ่นยนต์เดินได้2ขากำลังได้รับความสนใจอย่างมากตั้งแต่การนำหุ่นยนต์มาทำงานที่อันตรายแทนที่มนุษย์เช่นกู้ระเบิดตรวจสอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เรื่องการทหารและอื่นๆการทดแทนส่วนที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับเช่นพิการช่วงล่างนะการทำหุ่นยนต์ช่วยบำบัดการกระตุ้นเซลล์ประสาทนะครับไบโอเมตริกนะหุ่นยนต์สงขานี้เป็นไบโอเมตริกหุ่นยนต์ที่เรียนแบบมาจากมนุษย์วิศวกรสามารถสรรหาสิ่งอื่นมาแทนกันได้นะเช่นโครงเหล็กมาแทนโครงกระดูกและใช้มอเตอร์มาแทนกล้ามเนื้อการใช้สายไฟมาแทนเส้นประสาทใช้คอนโทรลเลอร์มาแทนสมองนอกเหนือจากนี้ความสามารถที่มากกว่ามนุษย์ก็ได้เพิ่มเข้ามาการรับรู้ความเร็วความเร่งและการรับรู้รูปแบบอื่นๆซึ่งมนุษย์ไม่สามารถรับรู้ได้นะครับโอเคก็คำศัพท์ humanoid นะมีคำศัพท์ต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษนะที่พอช่วยเราสามารถศึกษาต่อได้นะในอนาคตขาก็เล็กนะลำตัวทอร์โซนะฮะสะโพกฮิปข
ขาเยิน stance เล็กขาแกว่งสวิงเล็กเท้า foot การเดิน walking การวิ่ง running จังหวะการเคลื่อนที่สัมผัสกับพื้นเพียงเท้าเดียว single support จังหวะการเคลื่อนที่สัมผัสกับพื้นสองเท้า double support ระนาบที่แบ่งคนเป็นซีกซ้ายและซีกขวานะ sagittal plane ระนาบที่แบ่งคนออกมาเป็นด้านหน้าด้านหลัง frontal plane ระนาบที่แบ่งคนออกมาเป็นด้านบนและด้านล่าง transverse plane ชนิดของการเดินชนิดของการเดินนั้นนะฮะแบ่งออกมาเป็นแบบสแตติกนะฮะคือการเดินแบบคือการเดินที่เรียกว่าที่เป็น COM นะ Center of Mass นะฮะเอาจุดศูนย์กลางของมวลสารของเราอะเป็นตัวตั้งนะฮะคือเป็น static เดินเป็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะการเดินแบบ dynamic คือการเดินที่เป็น center of pressure นะฮะหรือ ZMP zero moment point เป็นจุดที่ไม่มีการแกว่งเลยนะฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องมีสูตรคณิตศาสตร์ในการคำนวณว่าไอ้ zero moment point เนี่ยคือจุดไหนกันแน่นะฮะแล้วก็ขอบนะก็เช่นเดียวกันนะ center of pressure จุดที่ขาเรากระแทกพื้นเนี่ยเป็นจุดไหนส่วนไหนนะครับหรือ center of mass นะฮะว่าร่างกายเราบางคนอ้วนนะฮะไอจุดcenter of mass อาจจะถูกมาอยู่ข้างล่างนะถ้าขาใหญ่นะบางคนถ้าอกใหญ่อาจจะถูกมาอยู่ข้างบนนะบางคนหัวใหญ่ก็ไปอยู่แถวลำคอก็ได้นะก็แล้วแต่ว่ามวลสารของเราเนี่ยกระจายอยู่ในส่วนไหนนะครับหลักการ ZMP Zero Moment Point เป็นคอนเซปต์ความสัมพันธ์ของการควบคุมการเคลื่อนไหวโดยใช้ไดนามิกเข้ามาช่วยนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องโหราศาสตร์ว่าในการที่จะต้องเดินเนี่ยนะฮะมันทำให้เราเกิดการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะในเชิงไดนามิกใช่ไหมฮะไอ้จุดที่เราเดินไปแล้วเนี่ยมีความมั่นคงบนพื้นเนี่ยคือจุดไหนน้ำหนักต้องทิ้งไปตรงทิศทางไหนใช่ไหมฮะเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวนะฮะให้มีเหมือนว่ามันใช้แรงโน้มถ่วงกับแรงเฉื่อยช่วยขับเคลื่อนไปใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องการออกแบบนะฮะปัจจุบันเนี่ยการคำนวณพวกนี้จะเป็นคณิตศาสตร์ขั้นสูงถ้านักวิจัยรุ่นยาวของเรานะหรือท่านที่จะประดิษฐ์หุ่นยนต์ก็อาจจะไม่เก่งการคำนวณนะฮะก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์ที่สำหรับใช้ในการพัฒนาหุ่นยนต์มาช่วยคำนวณให้เราได้ด้วยนะครับ Open Kinetic Chain ใช่ไหมฮะคือว่าไอตัวหุ่นยนต์เองมันมีการต่อนะฮะจากส่วนบนมายังส่วนล่างใช่ไหมฮะโอเคมันไม่ใช่ท่อนเดียวจริงๆมันมี2ท่อนนะฮะ2ท่อนด้วยกันนะคือส่วนที่เรียกว่าขาอีกส่วนหนึ่งคือตัวลำตัวนะแล้วก็มีจุดที่เรียกว่าสะโพกเป็นตัวต่อเชื่อมกันไปตรงนั้นใช่ไหมฮะส่วนขาติดกับพื้นจะเป็นขาหรือ2ขาก็ตามนะฮะแล้วก็ถ้ามีเพียงแค่ขาเดียวสัมผัสกับพื้นเราจะเรียกขาที่สัมผัสกับพื้นว่าเป็น stance leg ขาเยินนะฮะแต่ละอันเรามีขา2ขาแต่บางทีเราสัมผัสพื้นขาที่ขาหนึ่งมันแกว่งอยู่เป็นขาลอยนะฮะโอเคไอ้ตัวโทโซเองตัวเราก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตั้งตรงใช่ไหมฮะส่วนเท้าก็คือส่วนที่อยู่ข้างล่างนะจังหวะที่เคลื่อนที่ดูจากจำนวนเท้าที่สัมผัสกับพื้นเป็นหลักนะถ้าสัมผัสพื้นเพียงเท้าเดียวเรียกว่า single support ถ้าสัมผัสกับพื้นเป็น2เท้าก็ double support ไอ้พวกนี้ต้องคำนวณน้ำหนักคำนวณจุดนะฮะที่มีแรงกระทบใช่ไหมฮะโอเคอันนี้ก็เป็น kinetic chain นะว่าการถ่ายพลังถ่ายแรงไปณจุดไหนบ้างจุดไหนรับแรงจุดไหนไม่รับแรงวิชา kinetic แล้วก็ dynamic ของหุ่นยนต์เนี่ยก็เป็นวิชาสำคัญเป็นวิชาที่ผสมผสานระหว่างกลศาสตร์นะแล้วก็กับคณิตศาสตร์ชั้นสูงนะในการที่จะทำโมเดลในการเคลื่อนไหวนะเป็นวิชาการที่นักออกแบบฮิวแมนอยด์ต้องศึกษานะครับ
ให้เข้าใจนะครับเพราะว่ามันมีตัวแปรอยู่หลายตัว เช่นมีตัวลิงก์ตัวเชื่อมนะค่ามุมต่างๆจอยตัวข้อต่อมุมข้อต่อที่บิดไปมาเป็นการใช้คณิตศาสตร์ที่มาเกี่ยวข้องนะครับ